ถ้าพูดถึงสุภาพบุรุษอังกฤษคุณนึกถึงอะไรครับ ก็ต้องสูทนิบเนียบรองเท้าหนังขัดเงา แล้วก็ร่มคันยาวๆแบบในหนัง Kingsman ไงคะ เท่ระเบิดเลย นั่นแหละครับภาพจำที่เราเห็นกันจนชินแต่รู้ไหมครับว่าถ้าคุณย้อนเวลากลับไปลอนดอนเมื่อสัก200 ปีก่อนเป็นผู้ชายแล้วเดินถือร่มเท่ๆแบบนั้นคุณอาจจะไม่ได้ดูเท่นะครับแต่คุณจะโดนคนทั้งถนนรุมด่าเผลอๆโดนปาหินใส่หัวด้วย ฮะ เดี๋ยวสิคะ แค่กางร่มเนี่ยนะ โดนปาหิน คนอังกฤษเขาเกลียดร่มขนาดนั้นเลยเหรอคะ เกลียดเข้าไส้เลยครับจริงๆนะวันนี้ Zero to Know จะพาไปดูประวัติศาสตร์สุดพีคของร่มที่กว่าจะมาเป็นอาวุธลับสายลับมันเคยเป็นของต้องห้ามที่ลูกผู้ชายยี้ที่สุดมาก่อน ไม่เข้าใจจริงๆค่ะ ลอนดอนฝนตกจะตาย ทำไมผู้ชายถึงห้ามกางร่มล่ะคะ ต้องย้อนไปดูรากศัพท์ก่อนครับคำว่า umbrella มาจากภาษาละตินว่า umbra ที่แปลว่าร่มเงาหรือ shadow นั่นแหละครับเดิมทีมันถูกสร้างมาเพื่อกันแดดไม่ใช่กันฝนด้วยซ้ำ อ๋อ เหมือนพาราโซลสวยๆ ที่เจ้าหญิงอียิปต์ใช้กันใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ในยุคโบราณ ร่มคือสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง และผู้หญิงที่ต้องการผิวขาวผ่องไม่ต้องตรากตรำทำงานกลางแดด ทีนี้พอมันข้ามมาฝั่งยุโรป ช่วงศตวรรษที่ 17-18 ประเทศอังกฤษดันมองว่าร่มเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงเท่านั้น แรงมาก คือถ้าผู้ชายถือปุ๊บ โดนล้อทันทีว่าตุ้งติ้งหรือ effeminate ไม่ก็อ่อนแอครับ สังคมอังกฤษยุคนั้นเขามีค่านิยมว่าลูกผู้ชายตัวจริงต้องยอมเปียกปอนครับ การเอาอะไรมาบังหัวมันดูสำอาง เหมือนพวกฝรั่งเศสที่คนอังกฤษยุคนั้นเขาหมั่นไส้กันอยู่ โอ้ย คือต้องยืนตากฝนให้ปอดบวมกินถึงจะดูแมนว่างั้นเหรอคะ ประมาณนั้นเลยครับ มีบันทึกตลกๆในนิตยสาร The Female Tatler ปี 1709 แซวผู้ชายที่ยืมร่มร้านกาแฟมาใช้ว่าพอหนุ่มถ้ากลัวเปียกขนาดนั้น ยืมรองเท้าไม้หรือแพทเทิร์นของสาวใช้ไปใส่ด้วยเลยไหมล่ะ คือโดนเหยียดแรงมากว่าลดตัวไปใช้ของสาวใช้ แล้วใครเป็นคนเปลี่ยนความคิดนี้ล่ะคะ ใครคือผู้กล้าคนแรก ฮีโร่ของเราชื่อโจนัสแฮนเวย์ครับ เขาเป็นนักเดินทางและนักบุญใจบุญหรือฟิลันโทรพิสชาวอังกฤษ เขาเคยเดินทางไปค้าขายไกลถึงรัสเซียและเปอร์เซีย ซึ่งก็คืออิหร่านในปัจจุบันนั่นแหละครับ แล้วเขาไปเจออะไรมาคะ เขาเห็นผู้ชายที่นั่นกางร่มกันเป็นเรื่องปกติ พอเขากลับมาลอนดอนช่วงปี 1750 เขาเลยตัดสินใจว่า ฉันจะไม่ยอมเปียกอีกต่อไป เขาเป็นผู้ชายชาวลอนดอนคนแรกๆที่กล้าพกร่มเดินไปทั่วเมือง ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เดาว่าคงไม่จบสวยแน่ๆค่ะ เละครับ เวลาเขาเดินกลางร่ม คนจะมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยาม เด็กๆก็ล้อเลียน แต่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาครับ แต่เป็นคนขับรถม้ารับจ้างหรือแฮกนี่คอชแมน ไปเกี่ยวอะไรกับพี่วินรถม้าล่ะคะ ผลประโยชน์ขัดกันไงครับ สมัยก่อนถ้าฝนตก ผู้ชายไม่อยากเปียกก็ต้องเรียกใช้บริการรถม้า ซึ่งราคาแพงและบริการก็แย่มาก รถก็เก่า ม้าก็โทรม พอพี่วินเห็นนายแฮนเวย์กางร่มเดินชิวๆเขาก็กลัวสิครับว่า เฮ้ย ถ้าคนหันไปใช้ร่มกันหมด ฉันก็ตกงานสิ ธุรกิจ disruption ยุคแรกชัดๆเลยค่ะ แล้วเขาทำยังไงกับแฮนด์เวย์คะ ไม่ใช่แค่ด่านะครับ มีการปาขยะและก้อนหินใส่แฮนด์เวย์ด้วย หนักข้อเข้ามีคนขับรถม้าคนหนึ่งพยายามจะขับรถพุ่งชนเขาเลยนะ โหดมาก แล้วแฮนด์เวย์ยอมแพ้ไหมคะ ระดับโจนัสแฮนเวย์ไม่มีถอยครับ ตำนานเล่าว่าเขาเอาร่มคันใหญ่นั่นแหละฟาดสวนกลับไปที่คนขับรถม้าเลย เขาอดทนถือร่มแบบนั้นอยู่ 30 ปี จนวันสุดท้ายที่เขาเสียชีวิต 30 ปี ความอดทนเป็นเลิศจริงๆค่ะ แล้วสุดท้ายสังคมยอมรับได้ยังไงคะ พอนานวันเข้า ผู้คนก็เริ่มเห็นความจริงครับว่า มันไม่เปียกนี่ดีจัง พอเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ร่มก็เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แต่ดีไซน์มันยังดูเป็นของผู้หญิงอยู่ไหมคะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ มีการปรับโฉมร่มให้ดูแมนขึ้น จากผ้าลูกแล้ฟูฟองก็เปลี่ยนเป็นสีดำขรึม วัสดุก็เปลี่ยนจากโครงไม้หนักๆหรือกระดูกวาน มาเป็นโครงเหล็กหรือสตีลริปส์ที่คิดค้นโดยซามูเอล ฟ็อกซ์ในปี 1852 ทำให้ร่มน้ำหนักเบาและแข็งแรงขึ้นมาก นี่ไง จุดกำเนิดร่มสีดำสุดคลาสสิกเลย ใช่ครับ จนสุดท้าย ร่มสีดำที่ม้วนและเก็บอย่างประณีตหรือ The Road Umbrella ก็กลายเป็นแฟชั่นคู่กายของสุภาพบุรุษชาวเมืองหรือ City Gent คือหนุ่มออฟฟิศย่างการเงินของลอนดอนนั่นแหละครับ ใครถือร่มม้วนเนียบๆนี่คือดูผู้ดี ดูมีการศึกษาและเตรียมพร้อมเสมอ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากสัญลักษณ์ของความอ่อนแอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงซะงั้น จริงครับ แม้แต่ Duke of Wellington แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ยังเคยสั่งแบนไม่ให้ทหารกางร่มในสนามรบ เพราะดูไม่สมชายชาติทหาร แต่สุดท้าย ร่มก็เอาชนะใจคนอังกฤษได้ทั้งประเทศ ต้องขอบคุณความดื้อของโจนัสแฮนเวย์จริงๆครับ ฟังแล้วรู้สึกนับถือคุณแฮนเวย์เลยนะคะ ถ้าเขาไม่กล้าแตกต่างในวันนั้น เราก็คงต้องวิ่งตากฝนกันจนเป็นหวัดในวันนี้ค่ะ ใช่ครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านวัตกรรมในวันนี้คือเรื่องอื่อฉาวในวันวานเสมอ ใครจะไปรู้ว่าของที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ เคยต้องแลกมาด้วยก้อนหินและคำด่าทอ จริงเลยค่ะ ใครที่โดนมองว่าแปลกหรือทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณอาจจะเป็นโจนัสแฮนเวย์คนต่อไปก็ได้ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป